ชาโดสิงห์มาวินเจอกับโมฮัมเหม็ดเชียร์ซาลานีครับคู่นี้เป็นไงครับพี่แชมป์ครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เอาจริงๆนะตอนที่ยังไม่ประกาศเนี่ยผมรู้สึกว่ารายการนี้มันต้องมีชาโดก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักชกที่มีจุดขายแล้วก็โด่งดังมาตั้งแต่รายการเก่าแล้วอย่าง RWS และแม้ว่าเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักในการแข่งขันปี 2เขาก็เลยมาพิสูจน์ตัวเองในรูปแบบของนวมเล็กในวันซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มดูเข้าทีแล้วก็ดูเข้าแก๊ปมากขึ้นในระดับชาโดไฟแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าการปรับตัวของชาโดเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าที่เพราะว่าแหมก่อนหน้านี้ชกอยู่ในรุ่น147มวยไทยนวมใหญ่แล้วก็มาปรับเป็น154พอย้ายเข้ามาอยู่ในวันเนี่ยกลายเป็นนวมเล็กไฟแรกอาจจะดูแกว่งๆดูแบบแปลกๆแต่ว่า2ไฟหลังเนี่ยชนะ2ไฟรวดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฟล่าสุดเนี่ยเอาชนะจิมมี่เวียโนซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่เบอร์ต้นๆของประเทศฝรั่งเศสเลยซึ่งโอ้โหชาโดนี่ก็คือติล่อเป้าเลยก็ว่าได้เดี๋ยวก่อนนะจิมมี่นี่ดีกว่าองตัวหน่อยก่อนฝรั่งเศสเหมือนกันคือสมัยนี้ผมเลิกแล้วไงอ๋อเลิกแล้วโอเคนี่หยอกกันเถอะชาโดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่โด่งดังมาแบบรวดเร็วมากคือต่อยไม่กี่ไฟเองได้ขึ้นมามีชื่อเสียงได้ต่อยรายการใหญ่แล้วก็เคยเจอระดับกุหลาบดำมาแล้วแต่ก็หลับมาแต่เป็นนักชกคนหนึ่งที่มีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากๆนี่คืออีกคนหนึ่งเลยที่ไล่มาในยุคของตะวันฉายกับกุหลาบดำณเวลานั้นเลยชาโดนี่ก็ขึ้นมาแต่อาจจะไม่ได้ทะลุเป็นดาวค้างฟ้าแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอหายไปมีปัญหาเคลียร์กลับมาได้ก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางแล้วมาอยู่กับทางเซียนหนึ่งสิงห์มาวินซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปีของเขาหรือเปล่าไม่รู้หรือเอาเป็นว่ายุคนี้จะเป็นยุคของเขาได้หรือเปล่าเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างชื่อเสียงกลับกันมาเจอโมฮัมเหม็ดเซนซานีแล้วกันนักชกคนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งยอดนักชกจากประเทศอิหร่านเหมือนกันปะทะกับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเจอระดับสิทธิชัยอะไรคือหลายคนน่าจะเคยเห็นว่าจะเป็นในรายการมวย5ยกรายการมวยไทยนวมใหญ่หรือแม้กระทั่งในวันแชมเปี้ยนชิพเองเนี่ยก็เอาชนะระดับสิทธิชัยมาแล้วนะครับซึ่งไม่ธรรมดาครับคือปราบค่าย12พี่น้องเลยแล้วก็เป็นนักมวยที่ต้องบอกว่าเป็นแก๊งชาวอิหร่านอีกกลุ่มหนึ่งที่ต่อยมวยไทยอยู่ในไทยมานานแล้วก็ต่อยมวยไทยมานานและก็มีคาแรคเตอร์โดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยการยื่นหน้ายื่นตาล่อให้คนอื่นเขาต่อยครับอันนี้คือเป็นภาพจำที่คนไทยเราจะจำได้แม่นมากโดยเฉพาะไฟที่ต่อยกับทานฟ้าแล้วก็ไฟที่ต่อยกับทางด้านสิทธิชัยก็ต้องบอกว่าเป็นรถถังเวอร์ชันอิหร่านแต่ล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาเนี่ยมีรายการต่างประเทศเนี่ยที่ประเทศฝรั่งเศสทีนี้แหละไอ้ความอินเตอร์เทนเมนต์เนี่ยไปยื่นหน้าให้เขาต่อย แต่ปรากฏว่าโดนต่อยหลับเลยหลังจากนั้นเขาก็มีโปรแกรมนะในการต่อยรายการวินัมไฟที่ราชดำเนินเป็นการชิงแชมป์ WBC มวยไทยไฟนั้นเนี่ยล่าสุดแม้ว่าเขาจะได้แชมป์นะด้วยการชนะสอนขาวเนี่ยแต่ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยคือเกือบ5 ยก 4 ยกกว่านี่คือแพ้แล้วนะชนะวินาทีสุดท้ายเลยมาได้นับอ่ะ วินาทีสุดท้ายมาได้นับ30 วินาทีสุดท้ายแล้วก็โชคดีที่เป็นการให้คะแนนในรูปแบบเก่าเพราะว่าถ้าเป็นการให้คะแนนเป็นยกเนี่ยต่อให้ได้นับก็อาจจะยังไม่พอที่จะชนะด้วยซ้ำเอาพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะก็น่าสนใจสำหรับคู่นี้ครับเพราะว่าถ้าพูดถึงสไตล์การชกหรือฝีมือเนี่ยโมฮัมเหม็ดเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับคือนักชกคนนี้เปรียบเทียบสไตล์การชกเนี่ยเหมือนนักมวยไทยเลยคือดีทุกอย่างมันจะมีข้อเสียอยู่ข้อเดียวคือเรื่องของสภาพร่างกายเพราะแน่นอนว่าการเจอกับทางด้านของชาโดเนี่ยรับรองมาตรฐานของค่ายสิงห์มาวินร่างกายดีทุกคนไม่ดีจริงเสียหนึ่งไม่ปล่อยออกไปจริงแล้วก็กลับกันแก๊งอิหร่านแก๊งนี้มันก็จะมีอย่างเลซ่าอย่างซาจาดอย่างเซซานีชุดนี้มันจะเหมือนกันเลยคือการยืนมวยการออกอาวุธสวยงามดีทุกอย่างแต่ชอบเป็นนักมวยที่แบบปอดเล็กหมดแรงเร็วหมดแรงเร็วหมดแรงเร็วกลับกันทางชาโดเนี่ยเป็นประเภทแบบปอดใหญ่ปลายแรงต้นเนี่ยเอาเถอะนะยกแรกกว่าจะไม่รู้แหละว่ามันเรือเกลือมากเลยชาโดทุกไฟเลยกว่าจะมาเร่งได้กว่าจะได้ต้องโดนก่อนอาจจะเป็นในมุมที่ว่าถ้าชาโดรอดในช่วงแรกได้ช่วงปลายก็อาจจะกินไปเอาง่ายๆว่าชาโดเนี่ยยิ่งต่อยยิ่งเก่งทางกลับกันโมฮัมเหม็ดเนี่ยยิ่งต่อยยิ่งอ่อนจริงทีนี้แหละพอมวยชกกัน3 ยกเนี่ยต้องมาดูไงว่ายกแรกเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักว่าโอเคสมมตินะเราสันนิษฐานนะว่ายกแรกเนี่ยโมฮัมเหม็ดได้ไปฟันธงไว้ก่อนว่ายก3เนี่ยโมฮัมเหม็ดหมดแรงชาโดได้ไปคนละยกทีนี้มาวัดกันที่ยก2ว่ายก2จะเป็นแบบไหนแต่ทั้งคู่เนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้อันนี้ได้ข้อมูลจากสุดยอดข้อมูลในยุคใหม่ก็คือมวยไดโนผู้ที่บันทึกวิกิพีเดียไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะว่าคู่นี้มันเคยต่อยกันแล้วใช่นะฮะมันเคยต่อยกันแล้วในรูปแบบของมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ตอนนั้นเนี่ยหน่วยขับรถไปพากที่หัวหินเลยซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าเอ็กซ์คลูซีฟเพราะว่าคุณไปเซิร์ชประวัติของทั้งคู่เนี่ยไม่มีเขียนในประวัติแต่โชคดีเราได้พี่หนุ่ยเนี่ยมาเป็นข้อมูลพิเศษเพราะเขาเนี่ยจำได้ว่าเคยพากคู่นี้ถูกต้องแล้วก็อีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันก็คือเซนหนึ่งสิงห์มาวินหัวหน้าค่ายนะครับยืนยันก็ค่อนข้างที่คอนเฟิร์มได้ชัดเจนว่าคู่นี้เคยเจอกันแต่ไม่ได้เจอกันในชื่อนี้แล้วกันนะครับเป็นอาจจะเป็นชื่อเก่าชื่อเดิมอะไรก็ว่ากัน
ไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้ชนะก็คือชาโดนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคู่นี้ขอฟันธงแล้วกันสำหรับผมเนี่ยแหมยังไงก็ต้องฟันธงไปที่ชาโดครับนักมวยปอดใหญ่ใจสู้ครับยังไงก็สำหรับผมเนี่ยเซฟกว่าดูดีกว่าถึงแม้ว่าฝีมือ IQ มวยเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นรองแต่ว่าเราไม่รู้ว่าโมฮัมเหม็ดเนี่ยแกโดนหนักๆแล้วจะยอมตอนไหนหรือเปล่าใช่ครับสำหรับคู่นี้ที่ถอดแว่นเลยไม่ต้องหลบสายตากันเลยนะฮะผมโคตรมั่นใจเลยคู่นี้ผมรู้สึกว่าชาโดขอยรอดยกแรกไปได้ซึ่งผมมั่นใจว่าน่าจะรอดได้นะครับแล้วก็คิดว่าชาโดเนี่ยเป็นมวยที่ทางวันเนี่ยให้ความสนใจและกำลังสร้างกำลังปั้นอยู่เชื่อว่าชาโดน่าจะชนะได้แบบไม่ยากในช่วงปลายๆนะลองดูแล้วกันครับอย่าลืมครับขอเตือนอีกรอบนึงเคยชนะสิทธิชัยมาแล้วครับเราพูดกันแบบนี้อาจจะดูลำเอียงไปทางชาโดเอาเป็นว่าแฟนๆมองยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยครับ